สวัสดีค่ะเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะซึ่งวันนี้พี่ติ๋มก็อยากจะมีเรื่องมาเล่ามาแชร์ให้น้องๆฟังซึ่งเรื่องนี้เกิดขึ้นกับคนที่ใกล้ตัวพี่ติ๋มเลยนะคะอ่าก็อย่างที่น้องๆทราบพี่ติ๋มมาเมืองนอกใน1984แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่ฟลอริดาพอแดดดีเข้ากลับไปทำงานเป็นทหารเหมือนเดิมก็เลยโดนย้ายมาอยู่ที่ฟลอริดาก็มาอยู่ใน1986ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ค่อยจะรู้จักใครค่ะก็ น้องๆคงจำได้ที่พี่ติ๋มเคยเล่าให้ฟังว่าพี่ติ๋มออกจากบ้านไปทำงานกับคนไทยซึ่งมีพี่ๆน้าๆอะไรเขาช่วยเหลือใช่ไหมคะซึ่งตอนนั้นน่ะพี่ติ๋มก็ยังก็เพิ่งจะ20กว่าใช่ไหมคะตอนเรามาเมืองนอกก็เพิ่งจะ20กว่าซึ่งเราก็เป็นเด็กซึ่งคนรุ่นเป็นก็จะเป็นรุ่นน้ารุ่นป้าอะไรเนี่ยเขาก็ช่วยเทคแคร์เราเพราะเขาเห็นว่าเราเป็นเด็กสมัยนั้นน่ะคนไทยเยอะนะคะซึ่งเมืองที่พี่ติ๋มอยู่ก็คือฟลอริดานั่นแหละค่ะแล้วพี่ติ๋มก็เลยเริ่มรู้จักนิดๆหน่อยๆเราก็ไปเช่าห้องอยู่กับน้าคนหนึ่งซึ่งน้าคนนี้น่ะแกก็มีลูกสาวแกก็เอาลูกสาวมาจากเมืองไทยซึ่งพี่ติ๋มสงสารลูกสาวคนนี้จริงๆค่ะแกเอาเด็กมาตอนนั้นพี่ติ๋มไม่ได้อยู่บ้านแกแล้วนะคะย้ายออกไปพูดถึงเรื่องลูกสาวแกเลยนะคะน้องๆครับแกก็เอาลูกสาวมาจากเมืองไทยซึ่งเด็กคนนี้ก็ถามว่าหน้าตาดีไหมน้องเขาเป็นเด็กที่ว่าหน้าตาใช้ได้เลยค่ะแต่พอมาอยู่กับแกตามที่พี่ติ๋มเคยเป็นรูมเมทน้าคนนี้นะคะแกเป็นคนที่ขี้เหนียวมากน้องเอาง่ายๆเลยว่าเวลาแกอาบน้ำนะแกจะอาบน้ำในอ่างแกจะเปิดน้ำในอ่างนะครับแล้วแกจะไม่เททิ้งแกจะใช้ต่อซึ่งอันนั้นมันก็เรื่องของแกเนาะอันนั้นเราก็แล้วแต่แกจะทำเพราะว่าแกเป็นคนขี้เหนียวแกไม่มีสามีแกก็แค่กินเงินเดือนสามีเพราะว่าสามีแกเสียแกก็กินเงินเดือนของสามีซึ่งแกก็ต้องประหยัดอันนั้นเราก็ไม่ว่ากันนะคะเพราะว่าอีกอย่างทั้งประหยัดด้วยและแกก็ขี้เหนียวด้วยมันก็เลยผสมกันไปและแกก็เอาลูกสาวมาน้องคนนั้นก็มาอยู่ด้วยเราไม่รู้จักชื่อเขาหรอกค่ะแต่ก็เคยเห็นหน้าก็ยกมือไหว้กันอะไรอย่างนี้ก็รู้ว่าเป็นลูกน้าคนนี้แค่นั้นนะคะแต่ไม่เคยคุยกับน้องเขานะคะรู้สึกว่าน้องตอนมาอยู่ใหม่ๆแกก็พยายามหาผู้ชายให้ลูกสาวได้ยินข่าวว่าแกกดดันลูกสาวคนนี้มากกดดันจนเด็กจะเป็นบ้าเขาบอกนะคะอันนี้พี่ติ๋มได้ยินคนเล่าให้ฟังต่อนะคะว่าคนนั้นเป็นเนเบอร์แกเป็นเพื่อนบ้านแกเขาก็รู้จักกับพี่ติ๋มนะคะตอนที่พี่ติ๋มเป็นรูมเมทแกก็เจอแกก็เลยเล่าให้ฟังว่าแกบังคับลูกบังคับจนลูกสาวนี่ต้องหนีออกจากบ้านเห็นเขาบอกว่าตอนลูกมาอยู่ด้วยนี่แกจะตีลูกด้วยค่ะจะตีลูกเหมือนกับว่าหึงแฟนใส่ลูกเพราะว่าแฟนแกน่ะเป็นเด็กพี่ติ๋มยังจำได้เลยตอนที่พี่ติ๋มอยู่กับแกก็มีเป็นแฟนเด็กแฟนแกน่ะเด็กมากเป็น20-30ปีนะคะน้องๆที่ว่าห่างกันอย่างแก50แฟนแก25อย่างนี้ซึ่งถามว่าตอนเราเป็นรูมเมทแกหึงหวงไหมก็ยอมรับนะคะว่าแกหึงหวงแต่พี่ติ๋มก็ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้ทำอะไรคือเราไม่ได้ทำอะไรเราต้องการแค่ว่าขอให้มีห้องให้เช่าแค่นั้นพอเพราะว่าเราต้องตื่นไปทำงานซึ่งตอนนั้นพี่ติ๋มก็ไม่มีรถนะคะน้องเพราะว่าเราเพิ่งมาใหม่ๆเราเพิ่งออกจากบ้านเนาะคือว่าเราไม่มีอะไรเลยภาษาอังกฤษเราก็ไม่ค่อยจะเก่งแต่เราก็มีเพื่อนเป็นฟิลิปปินส์ที่อยู่ใกล้บ้านเขาก็เลยมาชวนไปทำงานที่โรงแรมพี่ติ๋มก็ไปทำงานเขานั่นแหละน้องซึ่งตอนนั้นเราก็เลยเริ่มเปิดแบงก์ account คือว่าเราก็ค่อยๆขยับเราก็พยายามเรียนรู้นะว่าต้องทำยังไงบ้างเขาถึงมีรถทำยังไงเขาถึงไปสอบdriver license อะไรเราก็พยายามเรียนรู้ด้วยตัวเองซึ่งเราไม่มีใครมาบอกและตอนนั้นเราก็ไม่เคยถามใครด้วยค่ะซึ่งจะว่าเราโง่หรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะเราไม่เคยถามใครเลยจริงๆคือว่าเราไม่เคยในสมองเราไม่เคยคิดจะถามใครหรือจะขอความช่วยเหลือจากใครเพราะเราคิดว่าเราไม่ใช่ญาติพี่น้องเขาจะไปขอความช่วยเหลือเขาซึ่งเราเองก็ว่าพูดง่ายๆว่าเราก็รบกวนเขาให้เขาพาไปทำงานอะไรพวกนี้อยู่แล้วแต่เราก็เลยไม่กล้าที่จะรบกวนไปมากกว่านั้นเพราะอีกอย่างเราก็เห็นพวกน้าๆเขาก็จะไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษ
เราก็คงและจะไม่ค่อยได้รับคำแนะนำอะไรมากเท่าไรเราก็เลยว่าโอเคค่ะเราก็เลยว่าเรียนรู้ด้วยตัวเองดีกว่าเนาะก็เรียนรู้ไปก็พอดีมีเพื่อนฟิลิปปินส์เขาก็มารับมาส่งซึ่งเพื่อนฟิลิปปินส์จะว่าไปบุญบาปพี่ติ๋มน่ะกับฟิลิปปินส์เนี่ยถูกกันมากพี่ติ๋มจะไม่ค่อยถูกกับคนไทยนะคะน้องๆเพราะฉะนั้นเพื่อนพี่ติ๋มจะมีแต่ฟิลิปปินส์เขาก็มารับมาส่งคือว่านางก็ดีกับพี่ติ๋มนะและนางก็รู้ด้วยว่าเราเป็นเด็กใหม่นางยังพูดว่าเอ้ยเธอนี่เป็นเด็กไร้เดียงสาจริงๆนะขนาดว่านัดพี่ติ๋มกับฟิลิปปินส์คนนั้นอายุเท่ากันนะคะน้องๆแต่เขาก็มีลูกมีผัวคือว่าผู้หญิงคนนี้ฟิลิปปินส์คนนี้นางไม่สวยหรอกค่ะแต่เล่ห์เหลี่ยมเพราะว่าเราไปกับนางเราขับรถไปกับนางใช่ไหมคะเรานั่งไปกับนางเพราะนั้นนางจะเล่าให้ฟังเวลานางตอนนั้นเราไปทำงานโรงแรมก็คลีนห้องน้ำห้องก็คลีนความสะอาดนั่นแหละค่ะและนางก็จะชอบเล่นหูเล่นตากับผู้ชายที่ทำงานที่นั่นซึ่งเราก็มีแต่ชมแล้วก็ยิ้มก็เพียงแต่คิดในใจว่าเขาก็เก่งนะแล้วกูจะมีปัญญาเหมือนเขาหรือเปล่าวะนี่ขนาดจะพูดกับผู้ชายเรายังไม่กล้าซึ่งเราจะกลายเป็นคนที่เงียบเราจะเป็นคนไม่ค่อยพูดเพราะว่าเราเป็นคนไม่กล้าตอนมาเมืองนอกใหม่ๆพี่ติ๋มเป็นคนที่ไม่กล้ามากๆค่ะถ้าถามว่าทุกวันนี้กล้าไหมก็ไม่ค่อยกล้าค่ะเราจะเป็นแบบนี้มาตั้งแต่กำเนิดเราจะเป็นเด็กที่ขี้อายไม่กล้าซึ่งอย่างเราไปเที่ยวกับเพื่อนนี่เราก็ไม่กล้าลุกขึ้นไปเต้นเราก็จะนั่งเฝ้าโต๊ะถ้าเต้นเราก็จะเต้นกับผู้หญิงเหมือนกันโอเคค่ะทีนี้แวะมันเรื่องของน้องคนนั้นดีกว่าเนาะเด็กคนนั้นก็เลยย้ายออกไปพอย้ายออกไปทีนี้มันมีที่นี่ที่พี่ติ๋มอยู่นะคะมันเคยมีฝรั่งคนหนึ่งมันทำงานของรัฐบาลจะไม่เอ่ยชื่อนะคะเผื่อเขามาอ่านมาฟังแล้วเขาเจอเขาอาจจะกลัวเขาซูเราได้ค่ะก็น้องคนนั้นก็เลยไปอยู่กับเขาซึ่งไอ้นี่ไม่ใช่ฝรั่งดีค่ะคือว่าไอ้นี่เนี่ยมันจีบผู้หญิงคนไทยมันจีบผู้หญิงคนไทยตั้งหลายคนและผู้หญิงคนไทยนะไปกับมันไม่รู้กี่คนน้องคนนี้เนี่ยถ้าพี่ติ๋มรู้จักเขาเป็นส่วนตัวนะคะเราก็อาจจะแนะนำแต่ตอนนั้นเราก็ไม่รู้จักเขาไม่รู้จักอะไรนะครับก็ได้ยินแต่ว่าน้องเขาไปอยู่กับไอ้นี่แล้วซึ่งโอ้ยพอเรารู้ก็สงสารน้องนะคะแล้วเราก็ได้ยินข่าวว่าไอ้คนนี้น่ะมันคนเจ้าชู้ด้วยแล้วมันมีผู้หญิงคนไทยเป็นแฟนเยอะแยะและไม่ใช่แต่แค่คนไทยดันมีฟิลิปปินส์อีกซึ่งผู้ชายคนนี้ทำงานให้รัฐบาลถามว่าเงินเดือนดีไหมเขาก็เงินเดือนดีเพราะเขาเป็นคนมีเงินอยู่แล้วค่ะเขาเป็นคนที่ว่าริทายทหารแล้วมาทำงานอันนี้ต่อซึ่งเขาก็มีเงินเป็นทุนเดิมอยู่แล้วมันก็มีมีบ้านอะไรอย่างนี้น้องคนนั้นก็ไปอยู่กับเขาซึ่งแรกๆก็อยู่กันก็โอเคนะคะแต่มันก็ไม่ยอมแต่งด้วยซึ่งที่จริงเรื่องนี้เกิดขึ้นก็เพราะเพราะคนตัวเป็นแม่เนี่ยแหละค่ะเป็นคนยุให้ลูกสาวไปกับผู้ชายคนนี้และบังคับครั้งแรกเด็กที่พี่ติ๋มได้ยินมานะคะน้องคนนั้นน่ะเขายังเป็นเด็กใหม่และเป็นเด็กที่เรียบร้อยก็โดนแม่ยุด้วยแม่ด่าแม่ตีก็คงจะทนไม่ไหวจริงๆค่ะก็เลยไปอยู่ก็เลยหนีออกจากบ้านเลยไปอยู่กับไอ้คนนี้เพราะว่าไม่รู้จะไปไหนก็เลยให้ไปอยู่ไอ้คนนี้ก็เลยรับไปอยู่ด้วยให้เป็นแฟนซึ่งเขาก็พาออกเที่ยวออกอยู่นะคะน้องเพราะพี่ติ๋มก็เคยเห็นเขาไปด้วยกันไปเที่ยวอะไรตามวัดไทยห้องอาหารไทยอะไรอย่างนี้แต่เราก็เห็นอย่างนั้นเราก็ดีใจกับน้องนะคะเขาหวังว่ามันคงจะแต่งงานน้องเขาจะได้มีกินคาร์ดแต่ปรากฏว่ามันไม่แต่งแล้วน้องรู้ไหมคะผลสุดท้ายอะไรเกิดขึ้นน้องคนนั้นไม่ได้กินคาร์ดผลสุดท้ายน้องหนีกลับไปเมืองไทยโหพี่ติ๋มเสียดายมากเลยพอได้ยินข่าวเสียดายจริงๆค่ะเสียดายที่ว่าอุตส่าห์มาเมืองนอกซึ่งพี่ติ๋มเองที่เมืองนอกที่อยู่ที่ฟลอริดานะเราต้องอยู่5 ปีนะคะน้องๆถ้าเราแต่งงานเราถึงจะมีกินคาร์ดได้แต่น้องคนนี้ไม่มีแฟนและไม่ได้แต่งงานเพราะฉะนั้นการที่จะอัพพลายเอากินคาร์ดน่ะมันเป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะว่าเอาง่ายๆว่าตอนที่พี่ติ๋มมาสมัยที่พี่ติ๋มมาทุกสิ่งทุกอย่างมันง่ายเราพูดถึง1984มันง่ายนะคะน้องๆตั้งแต่มีเหตุการณ์9/11ซึ่งน้องๆเองก็เคยได้ยินข่าวใช่ไหมคะซึ่งตั้งแต่นั้นมาทุกอย่างมันยากขึ้นเพราะฉะนั้นผลสุดท้ายเด็กคนนั้นกลับเมืองไทย
เราก็เสียดายอย่างค่ะน้องเขาเป็นเด็กผู้หญิงที่ว่าไม่ใช่ว่าคนขี้เลและเป็นคนเรียบร้อยเสียดายจริงๆเสียดายที่ว่าไอ้หานั้นโกรธถ้าถามมาโกรธไอ้นั่นผู้ชายคนนั้นไหมโกรธนะคะที่ว่าน่าจะช่วยเนาะอย่างน้อยก็มนุษยธรรมน่าจะช่วยน้องเขาหน่อยปรากฏว่าน้องได้กลับเมืองไทยซึ่งพี่ติ๋มก็ได้ยินแค่นี้แหละค่ะน้องๆครับถ้าถ้าเรารู้จักกับน้องเขาเป็นส่วนตัวหรือสนิทกันนะพี่ติ๋มจะแนะนำเลยเพราะว่าเอาตรงๆนะคะว่าพี่ติ๋มรู้จักเด็กคนไทยหลายคนที่มาพี่ติ๋มไม่เคยแนะนำไปในทางที่ผิดซึ่งเราก็มีเด็กหลายคนที่เรารู้จักที่จะเดินทางไปอีกเส้นทางหนึ่งแต่เราก็เตือนเขาซึ่งถามว่ามันไม่ใช่หน้าที่อะไรของเราหรอกแล้วถ้าอะไรเกิดขึ้นมันก็เป็นคนคนนั้นที่ว่าเจ็บปวดไม่ใช่ตัวพี่ติ๋มหรอกค่ะแต่ในฐานะที่เราอยู่ที่นี่มาก่อนและเราเห็นเราไม่อยากให้เด็กที่ว่าเดินไปในทางผิดที่ผิดเพราะว่าคนเราคุณสามารถพลาดได้แค่หนึ่งครั้งแล้วคุณพลาดแล้วเราไม่สามารถเอาอะไรกลับคืนมาซึ่งเราไม่อยากเห็นน้องๆเหล่านั้นทำในทางที่พลาดแล้วจะเสียใจแต่บางคนเขาก็ทำตามบางคนเขาก็ไม่ซึ่งอันนี้เราก็ไม่ว่ากันนะคะเพราะว่าเราแค่ได้แนะนำซึ่งเขาจะทำตามเราหรือเปล่านั่นมันคือสิทธิ์ของเขาและเขาก็โตแล้วที่พอที่จะเลือกทางเดินและคุณก็รู้อยู่ว่าทางเดินข้างหน้าน่ะไปซ้ายเป็นถนนไม่ดีถ้าไปขวาถนนดีคุณจะเลือกไปทางไหนซึ่งแต่ละคนความคิดไม่เหมือนกันนะคะบางคนอยากจะเลือกทางซ้ายเพราะคิดว่าอุ้ยอาจจะสนุกเอ็กไซต์อะไรอย่างนี้มันก็มีค่ะเพราะนั้นเราเรื่องอย่างนี้เราไม่ว่ากันนะคะน้องๆเพราะว่าเราเองก็ไม่รู้นะคะเพราะแต่ละคนมีเหตุผลส่วนตัวและความคิดคนเราไม่เหมือนกันน้องเขาอาจจะคิดว่าทางเส้นนั้นอาจจะดีสำหรับเขาเขาอาจจะชอบอาจจะเหมาะกับเขาก็เป็นไปได้ซึ่งเราเป็นคนกลางคนที่รู้จักเราไม่สามารถไป judge คนหรือไปว่าไปตำหนิเพราะพี่ติ๋มว่าทุกคนเกิดมาในโลกนี้มีเหตุผลส่วนตัวของตัวเองทุกๆคนเพียงแต่ว่าบางคนคิดได้บางคนคิดไม่ได้บางคนรู้ว่าเดินไปทางนี้จะไม่ดีแต่ก็ยังทำก็มีค่ะซึ่งเราไม่ว่ากันเนาะก็นี่แหละค่ะน้องๆครับเพียงก็อยากจะเอาเรื่องราวมาแชร์ให้ฟังสำหรับเด็กชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งที่ว่ามาถึงมาไกลละแต่ก็ต้องกลับไปอยู่เมืองไทยเหมือนเดิมก็เพราะสาเหตุหลายๆอย่างแต่สิ่งที่พี่ติ๋มจะตำหนิอยู่2คนก็คือแม่แล้วก็ผู้ชายคนนั้นและแม่น้าคนนั้นนะที่พี่ติ๋มรู้จักที่จริงแกเป็นคนขี้เหนียวจริงๆน้องบอกเลยค่ะตอนที่พี่ติ๋มเป็นรูมเมทกับแกโหแกโคตรขี้เหนียวเลยแกไม่เคยออกจากบ้านน้องๆเชื่อไหมถ้าแกเดินได้เนี่ยแกเดินและแกไม่แต่งตัวด้วยแล้วเวลาแกทำกับข้าวให้แฟนแกกินนี่แกคานเข้าไปเลยนะน้องอันนี้ไม่ได้พูดเล่นอันนี้เราเห็นกับตาเรายังตกใจเลยว่าโอ้โหทำไมแกเทคแคร์แฟนแกดีจังแกทำขนาดนั้นค่ะและอีกอย่างหนึ่งแกก็มีลูกน้อยกับผู้ชายคนนั้นซึ่งตอนนี้พี่ติ๋มไม่รู้นะคะว่าเขายังอยู่ด้วยกันหรือเปล่าแต่ถามว่าเคยเห็นแกไหมเห็นนะคะแต่เราไม่รู้เราก็เคยเข้าไปทักน้าเขาอยู่นะคะแต่น้าเขาเหมือนจำเราไม่ได้พอต่อมาเราเจอแกอีกเราก็เลยเงียบเพราะว่าคือไปทักแกเหมือนมองเราเหมือนเขาจำเราไม่ได้เลยเหมือนไม่รู้ว่าเราเป็นใครอย่างนี้เราก็เลยเผื่อเขาอาจจะไม่อยากรู้จักเราก็ได้อย่างนี้เพราะว่าบางครั้งตอนที่เราอยู่กับเขาเราอาจจะรู้เรื่องเยอะเกินไปเขาก็เลยไม่อยากจะรู้กับเราก็เป็นไปได้ซึ่งแกก็คบเพื่อนคนไทยคนใหม่รุ่นเดียวกับแกไปอย่างนี้ค่ะซึ่งพี่ติ๋มก็ตำหนิแกนะคะและคนที่2ก็คือผู้ชายคนนั้นอย่างน้อยน่าจะช่วยเหลือน้องเขาหน่อยเนาะแต่ทีนี้เราก็คนเราถ้าไม่รักมันก็ไม่สามารถไปบังคับให้รักได้ไม่รักก็คือไม่รักเราไม่สามารถไปบังคับได้ซึ่งเราเองก็ไม่รู้ว่าตอนน้องเขาอยู่กับผู้ชายคนนั้นน้องเขาเป็นยังไงบ้างและผู้ชายคนนั้นเขาทรีตน้องเป็นยังไงบ้างไม่มีใครรู้ว่าอะไรที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นน้องผู้หญิงคนนี้ก็ได้ที่ตัดสินใจไม่แต่งงานผู้ชายคนนี้ก็ได้เราก็ไม่รู้ค่ะเพราะว่าคนที่มาเล่าให้พี่ติ๋มฟังเองเขาก็ไม่ได้รู้รายละเอียดขนาดนั้นเอาละค่ะน้องๆพอได้หอมปากหอมคอเนาะแต่ถ้าใครชอบคลิปที่พี่ติ๋มเล่าเรื่องให้ฟังนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดในคลิปดีๆต่อไปค่ะบายค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายกัน